นิทรรศการ Silent Dialogue Inner Minds Outer Souls Through Watercolor and Photography นาวิน ตันธนเดชา วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม ปี 2564 เวลา 10 โมง ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของเราในสตูดิโอที่เราทำงาน ณ ปัจจุบันเราทำงานเป็นครูผู้ช่วยสอนศิลปะในระดับมัธยมโรงเรียนนานาชาติ นอกเวลาเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำงานศิลปะในหลายๆแขนงซึ่งความสนใจณตอนนี้เราสนใจในเรื่องของสีน้ำและในขณะเดียวกันเราก็เปิดเวิร์กช็อปเพื่อที่จะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้ที่เราค้นพบกับคนอื่นๆที่สนใจด้วยนิทรรศการ Silent Dialogue มันมีที่มาจากว่าเรากับว่านเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยมัธยมเมื่อสักประมาณ2 ปีก่อนว่านมีความคิดที่อยากจะแสดงงานว่านก็รู้มาว่าเราก็ทำงานศิลปะแล้วก็เป็นศิลปินในเวลาเดียวกันด้วยว่านก็เลยชวนมาพอเราได้เริ่มพูดคุยได้แลกเปลี่ยนถึงจุดประสงค์ของว่านแล้วก็สิ่งที่ต่างฝ่ายต่างทำอยู่ณปัจจุบันณเวลานั้นเราก็ค้นพบสิ่งที่เรา2 คนเราเชื่อในเรื่องของธรรมชาติการอยู่กับปัจจุบันการเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเพื่อค้นหาตัวเองอยู่ข้างในมันมีความเชื่อส่วนตรงนี้เป็นฐานแล้วมันเป็นไปในแนวทางเดียวกันแต่ในรายละเอียดมันไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวเราก็ว่าเลยมองว่ามันน่าสนใจมากๆที่เราจะได้มาร่วมงานกันเพื่อที่จะมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ณบริบทนั้นๆส่วนความสนใจของเราเองนะปีนี้จริงๆมันตั้งแต่ประมาณปีถึง2 ปีก่อนแล้วแหละเราทำงานกับสีน้ำมาสักพักหนึ่งช่วงแรกๆเราสนใจในเรื่องของเทคนิคเพื่อที่จะได้ภาพหรือผลงานสุดท้ายในแบบใดแบบหนึ่งก็สนใจในเรื่องของสีสนใจในเรื่องของเทคนิคพอทำงานกับมีเดียมนี้มากขึ้นมันจะมี process หนึ่งที่บุคลิกของสีน้ำมันทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน้ำมันไหลหรือการที่สีมันกระทำกับน้ำบนกระดาษแล้วโมเมนต์ตรงนั้นมันทำให้เราได้ตั้งคำถามหรือมีบทสนทนากับตัวเองอยู่ข้างในว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะมีความคิดยังไงผ่านผลงานผ่านสิ่งที่มันเกิดขึ้นเรียกว่าผลงานสีน้ำตรงนั้นมันเป็นตัวบันทึกอารมณ์ความรู้สึกของเราณปัจจุบันนั้นมันก็เลยทำให้เราอยากจะค้นหามากขึ้นว่าสิ่งที่มันอยู่ในใจของเรามันคลี่คลายไปในทางไหนวิธีการดำเนินชีวิตของเรามันเป็นไปในรูปแบบไหนบ้างเราก็เลยอยากจะเฝ้ามองตัวเราเองค่อยๆคลี่คลายส่วนช่วงปีถึง2 ปีนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตในหลายๆด้านอย่างเช่นปัญหาครอบครัวการเงินบ้างและเรื่องอื่นๆมันทำให้เราเกิดความกลัวในใจทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวอย่างไงก็ตามการเขียนสีน้ำมันเป็น process หนึ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายกับมันได้ทำให้เรารู้ว่าในใจของเรามันเกิดอะไรขึ้นณตอนนั้นซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกมันก็จะเป็นในเรื่องของความกลัวแต่ก่อนหน้านี้เราพยายามหลีกเลี่ยงการที่จะเผชิญหน้าในความกลัวนั้นๆจากการที่ความกลัวมันมาในหลายๆรูปแบบเราพยายามหลีกเลี่ยงมันมาเสมอเลยแต่ในช่วงปี2 ปีนี้เรารู้ว่ามันมีความกลัวแต่เราผ่อนคลายกับมันเราสามารถอยู่กับมันได้เราได้ยินมันแต่มันไม่ได้มารบกวนในการใช้ชีวิตของเราก็เลยมองว่าส่วนที่เราสนใจนะช่วงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการคลี่คลายของตัวตนที่มีกับความกลัวในเวลาเดียวกันมันก็เชื่อมโยงมาถึงพัฒนาการของตัวเราเองนะจากที่เรามองตัวเราเราคิดว่าการเติบโตภายในใจของเราเรามีความสงบมากขึ้นต่ออะไรที่มันไม่แน่นอนที่มันมาในหลายๆรูปแบบความกลัวคือหนึ่งในนั้นเราสามารถได้ยินมันเราเลือกที่จะรับรู้มันไม่ได้เลือกที่จะหลีกเลี่ยงเหมือนแต่ก่อนพอเรารับรู้มันแล้วมันมีความกลัวเกิดขึ้นมันมีความไม่แน่นอนอยู่ในใจเกิดขึ้นแล้วเราสามารถสงบอยู่กับมันใช้ชีวิตกับมันได้ซึ่งบางทีความกลัวหรือความไม่แน่นอนตรงนั้นมันได้สร้างความตื่นเต้นขึ้นมาในใจของเราเช่นเดียวกันมันไม่ได้สร้างผลลบเสมอไปเราก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นพัฒนาการจุดใหญ่ๆของเราเลยนะในช่วงชีวิตหนึ่งที่ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบมากขึ้นภาพที่มันชัดเจนก็คือการจัดงาน Silent Dialogue อันนี้ร่วมกับว่านแล้วก็สารถะ
อย่างที่ทุกคนรับรู้คือช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของความไม่แน่นอนจริงๆโดยเฉพาะสถานการณ์ของโควิดมันมีผู้ติดเชื้อมากขึ้นแล้วแต่ละวันมันมีความไม่แน่นอนแบบสูงมากๆแม้กระทั่งวันที่ตัดสินใจร่วมกับทางสารฐานและว่านแล้วว่าจะจัดงานแล้วนะสถานการณ์มันก็ไม่ได้ดีมันกลับแย่ลงเรื่อยๆเสียงหนึ่งในหัวของเราถามอยู่เสมอเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมไหมเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์แย่ลงหรือเปล่ามีคนมาชมงานแล้วถ้าเขาติดเชื้อล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงก็ตามพวกนี้มันคือความกลัวและความกังวลด้วยที่อยู่ในใจของเราแต่สิ่งที่มันต่างไปจากครั้งก่อนๆก็คือเรากลับมาคุยกับตัวเองว่าสิ่งที่เราเลือกที่จะทำงานนี้มันเป็นเพราะอะไรซึ่งมันกลับไปเหตุผลเดิมเสมอเลยว่าเราเลือกที่ทำเพราะอยากจะเริ่มต้นกับงานนี้เราอยากจะเริ่มต้นสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วซึ่งถ้าเราตัดสินใจที่จะเลื่อนอีกมันก็จะเป็นเหตุผลเดียวกันกับที่เราเลื่อนเมื่อครั้งก่อนแล้วมันก็จะเลื่อนไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันทำให้เราไม่สามารถเริ่มต้นกับมันได้สักทีเพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราได้ยินเสียงความกังวลความกลัวตรงนั้นโอเคเราได้ยินนะแต่มันไม่ได้สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่เราอยากทำก็คือการเริ่มต้นกับนิทรรศการนี้เพราะฉะนั้นเราแค่ได้รับรู้ทำให้เต็มที่ป้องกันทั้งตัวเราเองคนที่มาชมร่วมกับทางสารฐานหาวิธีการที่มันเหมาะสมที่สุดโดยที่ความคาดหวังเราพูดตรงๆทุกครั้งที่เราแสดงงานเราคาดหวังว่าจะมีคนมาดูมันเป็นโอกาสที่เราได้แลกเปลี่ยนกับคนเยอะๆแต่ว่าครั้งนี้ความคาดหวังนั้นมันคลี่คลายไปจากเดิมจากความคาดหวังในเรื่องของผู้ชมมาเป็นความคาดหวังในระดับที่ลดลงแล้วเปลี่ยนบริบทก็คือเราอยากจะเริ่มต้นกับมันดูอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นพัฒนาการของเราในช่วงนี้เนาะก็คือมีวุฒิภาวะมีความสงบในใจมากขึ้นโดยที่การจัดงาน Silent Dialogue ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่มันจับต้องได้และชัดเจนมากๆชื่อนิทรรศการว่า Silent Dialogueมันมีที่มาจากว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยได้เริ่มพูดคุยกับว่านครั้งแรกตอนนั้นมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนแล้วเนาะเกิดการแลกเปลี่ยนทางความคิดความรู้สึกผ่านเสียงผ่านรูปแบบการสื่อสารของมนุษย์หลังจากนั้นเราก็เริ่มแลกเปลี่ยนผ่านผลงานผ่านสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างทำมาสักระยะหนึ่งว่ามันมีจุดเชื่อมโยงตรงไหนได้บ้างสิ่งที่เรากับว่านค้นพบอย่างหนึ่งก็คือบางทีเราไม่ได้พูดกันเลยแต่ตัวงานมันมีเสียงของมันเองมันมีบทสนทนาระหว่างกันเองพอมันมีครั้งหนึ่งเริ่มต้นขึ้นครั้งที่2ครั้งที่3มันมีอยู่เรื่อยๆมันก็เลยทำให้เรากับว่านคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่พิเศษกับนิทรรศการที่เรากำลังจะทำกันตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่ามันจะชื่ออะไรแต่พอค้นพบสิ่งที่มันพิเศษตรงนี้ขึ้นมาเราก็คิดว่ามันเป็นคุณค่าของนิทรรศการนี้เลยมันคือแก่นหนึ่งของนิทรรศการนี้เลยมันก็เลยเป็นที่มาที่เราเอาชื่อคำว่า Silent Dialogue เนี้ยมาตั้งเป็นชื่อนิทรรศการในความหมายตรงตัวคือบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องสนทนาผ่านเสียงอย่างเดียวโดยเฉพาะการที่เรามีบทสนทนากับตัวเองข้างในเราไม่ได้ยินมาเป็นเสียงในรูปแบบของมนุษย์เราได้ยินเสียงนั้นในรูปแบบอื่นๆซึ่งตรงนี้มันก็จะกลายเป็นสารอย่างหนึ่งที่เรากับว่านพยายามจะสื่อออกไปการที่จะมาดูนิทรรศการนี้มันเริ่มมาจากเรากับว่านเหมือนในสถานะหนึ่งเราทั้งสองคนเป็นผู้สร้างงานแหละในอีกสถานะหนึ่งเราทั้งสองคนก็เป็นผู้ชมเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการนี้ด้วยเราเลยมองว่าตั้งแต่ที่เราได้เป็นผู้ชมตั้งแต่ได้เริ่มคุยกับว่านมันทำให้เราได้ทบทวนตัวเองเหมือนกันบางทีสิ่งที่เราเจอในชีวิตในแต่ละโมเมนต์การได้แลกเปลี่ยนกับว่านไม่ว่าจะแลกเปลี่ยนผ่านการพูดคุยหรือการเห็นผลงานของว่านมันทำให้เราได้กลับมาทบทวนตัวเองซึ่งบริบทของงานทั้งสองฝ่ายมันเริ่มต้นมาจากธรรมชาติเราก็เลยคิดว่าอันนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้จากการเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการนี้ยังไงก็ตามเราก็พยายามจะสื่อสารออกไปเนาะสำหรับคนที่มาดูนิทรรศการนี้ว่ามันอาจจะเป็นโมเมนต์หรือสเปซหนึ่งที่ทำให้คนมาชมได้มี conversation กับตัวเองในบริบทไหนในรูปแบบไหนก็ตามแต่ความพิเศษของคนคนนั้นส่วนของผลงานมันสะท้อนตัวเรามากๆ
เรามั่นใจในผลงานชุดนี้มากๆเพราะตั้งแต่ที่เราทำงานมาเราค้นพบว่าการทำงานศิลปะในทุกๆแขนงความซื่อสัตย์กับตัวเองการรับรู้ว่าตัวเองรู้สึกยังไงมีความคิดยังไงนะโมเมนต์นั้นเราได้ถ่ายทอดออกมาผ่านกระบวนการทางศิลปะความซื่อสัตย์เรามีมากเท่าไหร่ตัวตนของเรามันก็จะถูกบันทึกลงไปมากเท่านั้นซึ่งในแต่ละชิ้นที่เราทำเราทบทวนตัวเองตลอดในระหว่างการทำเราใช้ความคิดน้อยลงมากเราอยากจะดื่มด่ำไปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณโมเมนต์นั้นๆมันก็เลยทำให้ผลงานแต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันเลยแล้วความมั่นใจที่มันเกิดขึ้นมาจากแม้กระทั่งเราเองเราเป็นผู้ชมในผลงานของตัวเองเราสามารถรู้สึกในเวลาที่ตัวเราเองโมเมนต์นั้นสร้างผลงานแต่ละชิ้นขึ้นมาเราก็เลยคิดว่าผลงานชุดนี้เป็นผลงานหนึ่งที่สื่อสารหรือนำเสนอตัวตนของเราในหลายๆช่วงเวลาในหลายๆมิติออกไปค่อนข้างชัดเจนสำหรับคนมาชมอยากจะให้เขาได้อะไรกลับไปเราบอกไม่ได้โดยตรงเรามองว่าในทุกๆนิทรรศการรวมถึงนิทรรศการ Silent Dialogue ผู้ชมจะเป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็มนิทรรศการนั้นๆในบริบทของตัวเองอย่างน้อยๆเรามองว่าแค่เขาได้เริ่มมีบทสนทนากับตัวเองไม่ว่าจะผ่านผลงานของเราหรือผ่านผลงานของว่านหรือทั้งสองคนหรือแม้กระทั่งการที่เข้ามาในสเปซนั้นแล้วเขาได้เริ่มมีบทสนทนากับตัวเองแล้วเรามองว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่เขาจะรู้ว่าเขาจะได้อะไรกลับไปจากงานนี้เราชอบผลงานชิ้นไหนเป็นพิเศษในงานนี้พูดตรงๆว่ามันไม่มีชิ้นไหนที่เราชอบเป็นพิเศษเพราะทุกชิ้นมันมีคุณค่ามันมีความพิเศษอยู่ในตัวยิ่งไปกว่านั้นเวลามันมาอยู่ร่วมกับพื้นที่มันมาอยู่ร่วมกับผลงานของว่านความพิเศษนั้นมันก็จะมีอีกมิติหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าพูดรวมๆทุกชิ้นสำหรับเราพิเศษเสมออันนั้นในบริบทของตัวผลงานและนิทรรศการอีกบริบทหนึ่งที่เราอยากจะพูดถึงก็คือมันเชื่อมโยงไปกับ process การจัดนิทรรศการนี้เรามองว่าความพิเศษของนิทรรศการนี้ในบริบทของการจัดมันอยู่ที่การที่เราได้ร่วมงานกับว่านเราได้ร่วมงานกับสารถะมันคือการแลกเปลี่ยนช่วงเวลาของความรู้สึกของการห่วงใยซึ่งกันและกันการที่เรานึกถึงอีกฝ่ายการที่เราจะพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายพยายามจะสื่อออกมาเราว่าความใส่ใจตรงนี้มันเป็นคุณค่าหนึ่งที่พิเศษมากๆสำหรับเราในการจัดนิทรรศการนี้นอกเหนือไปจากตัวผลงานหลายๆคนอาจจะมองว่าแต่ละชิ้นเรากับว่านมีกระบวนการในการเลือกจับคู่งานยังไงในเบื้องต้นเราก็จะมองในมุมมองของการมองเห็นก่อนตัวอย่างเช่นถ้าเราเห็นงานของว่านที่เป็นภาพของป่าแล้วก็จะนึกถึงแน่นอนแหละพื้นที่ที่มันเป็นสีเขียวความชุ่มฉ่ำอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราจะเลือกงานชิ้นไหนมาคู่กันยังไงก็ตามสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเรามองว่าเวลาเราเอางานแต่ละชิ้นมาคู่กันแล้วความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้างแน่นอนการที่มันมาอยู่คู่กันความรู้สึกมันจะเป็นไปในแนวทางใกล้เคียงกันแต่บริบทรายละเอียดของความรู้สึกหรือมิติที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกหรือบทสนทนานั้นมันจะไม่มีขีดจำกัดตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือถ้าเราเห็นภาพของว่านที่มันเป็นภาพป่าไม้เราไม่ได้จะเอาสีเขียวหรือโทนสีในภาพของว่านมาสร้างสรรค์งานซะทีเดียวกระบวนการก็คือเราจะมองภาพของว่านเราตีความเราพยายามรับรู้ถึงความหมายความรู้สึกในผลงานนั้นๆหลังจากนั้นสิ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่มันเกิดขึ้นจากงานของว่านเราก็จะเอามาตีความต่อเราจะเอามาคลี่คลายต่อในกระบวนการของเราเองแล้วก็ express มันออกไปที่ตัวผลงานของเราในทางเดียวกันบางทีว่านมาเห็นงานของเราว่านตีความว่านพยายามสัมผัสถึงความหมายความรู้สึกหลังจากนั้นว่านก็จะไปตีความในกระบวนการของตัวเองเช่นเดียวกันแล้วก็เลือกรูปที่มันมีความสัมพันธ์ในบริบทใกล้ๆกันอันนี้คือวิธีการในการจับคู่ส่วนprocess ในการสร้างงานของเราเองแน่นอนแก่นของการสร้างงานในเชิงสีน้ำของเราเราสนใจในเรื่องของ
สิ่งที่มันคาดเดาไม่ได้คุณค่าและความพิเศษการมีความสัมพันธ์ระหว่างน้ำสีกระดาษและช่วงเวลาแล้วเรามองว่าความไม่แน่นอนตรงนี้ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะมันเป็นความพิเศษมันเป็นอย่างหนึ่งที่เราอยากจะค้นหาซึ่งในความหมายของเราที่เราตีความก็คือในธรรมชาติหรือแม้กระทั่งชีวิตของเราเองอ่ะเราคาดเดาหรือควบคุมไม่ได้ซะทั้งหมดหรอกเราก็เลยมองว่ามันเป็นอีกบทเรียนชีวิตหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าจะอยู่กับความไม่แน่นอนตรงนั้นน่ะอย่างผ่อนคลายได้ยังไงซึ่งมาถึงใน process ของการทำงานน่ะเราก็จะเลือกแล้วก็ให้ความหมายกับ material มากๆอย่างกระดาษส่วนใหญ่กระดาษที่เราใช้ในนิทรรศการนี้ก็จะเป็นกระดาษเยื่อไผ่แล้วก็อีกกระดาษหนึ่งก็จะเป็นกระดาษอาเช่ซึ่งมันเป็นกระดาษที่คุณภาพสูงเป็นกระดาษที่เราคุ้นเคยกับการสร้างงานอื่นๆก่อนหน้ามาอยู่แล้วแต่ทีนี้เราอยากจะ explore ว่ากระดาษแต่ละประเภทมันมีผลยังไงรวมไปถึงการเลือกสรรชุดสีแต่ละชุดว่ามันมีพฤติกรรมยังไงบ้างบางทีสีบางตัวอยู่ตัวเดียวโดดๆมันมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งแต่เวลามันไปจับคู่กับสีที่2สีที่3ผสมกันออกมาในเงื่อนไขต่างๆกันผลที่ได้มันก็จะต่างไปอีกภาพรวมก็คือกระบวนการของเราเราพยายามสร้างความไม่แน่นอนขึ้นมาให้มากที่สุดในชุดนี้เราคำนึงถึงเทคนิคเป็นเรื่องรองเราให้ความสำคัญกับคุณค่าหรือความพิเศษในตัวมีเดียมของมันเองเป็นหลักตัวเราเองเราเป็นแค่จุดเริ่มต้นในความเป็นตัวตนที่เราจะพยายามถ่ายทอดลงไปแต่ว่าเราเพียงแค่เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆในกระบวนการนี้ส่วนการลงมือทำส่วนใหญ่เราก็จะลงน้ำในกระดาษให้ชุ่มแต่ทีนี้ความชุ่มมันก็จะแล้วแต่แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปและแตกต่างกันในบริบทของกระดาษแต่ละประเภทด้วยหลังจากนั้นเราก็จะเลือกชุดสีนำมาผสมกันในความข้นที่ต่างกันแล้วลองเทสีลงไปปล่อยให้มันไหลตามธรรมชาติบ้างแล้วก็เฝ้ามองว่าผลที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงก็ตามใน process ตรงนี้มันกึ่งเป็นการทดลองเหมือนแต่ละชิ้นมันก็จะมีผลที่ไม่เหมือนกันเลยเราก็จะลองเล่นไปเรื่อยๆสนุกกับมันเราไม่ได้คาดหวังว่างานที่เสร็จแล้วมันจะต้องเป็นยังไงเราแค่มีความสุขกับ process ของมันเราก็จะทำหลายๆชิ้นออกมาหลังจากนั้นพอหลายๆชิ้นมันแห้งเราก็จะมาเลือกดูอีกทีว่าชิ้นไหนมันมีความลงตัวซึ่งความลงตัวที่ว่ามันจะไม่ใช่ความลงตัวในเรื่องของวิชวลอย่างเดียวละมันจะเป็นความลงตัวในเรื่องของความรู้สึกที่เรามีในใจมันเชื่อมโยงมันสัมพันธ์และมันแสดงออกไปที่งานมากน้อยแค่ไหนบางชิ้นงานเวลามีคนมาดูก็อาจจะบอกว่าชิ้นนี้ทำไมเราไม่เลือกเราก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าในสายตาของคนที่มาดูมันอาจจะมองว่าสวยเนาะมันอาจจะลงตัวแต่สำหรับเราเองเราคิดว่ามันไม่ได้มีตัวตนเราอยู่ข้างในหรือตัวตนของเรามันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นเราก็เลยเลือกที่จะไม่เลือกชิ้นนั้นหรือมองไปที่ชิ้นอื่นแทนส่วนในเชิงลึกในกระบวนการนั้นอย่างที่เราบอกว่าเราสนุกกับการทดลองเราทดลองกระบวนการนี้เพื่อที่เราอยากจะรู้ว่าตัวเราเองข้างในมันคลี่คลายไปยังไงบ้างอันนี้คือเป็นส่วนที่เราค้นหาแต่เราไม่ได้อยากจะคาดหวังว่าตัวเรามันจะเป็นยังไงเราแค่สนุกกับการเฝ้ามองตัวเราเองเติบโตในไม่ว่าจะทางกายภาพหรือว่าทางจิตใจดูว่าเราคลี่คลายเป็นยังไงบ้างมันทำให้เราค้นพบว่าการที่เราเห็นกระบวนการเติบโตของเรามันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นว่านาวินคนเนี้ยเราเจอประสบการณ์หลายๆแบบเข้ามามันมีผลยังไงกับจิตใจของเราแล้วจิตใจของเรามันมีวิธีการจัดการกับสถานการณ์นั้นๆขึ้นมายังไงแล้วเราเติบโตมันเป็นยังไงบ้างอันเนี้ยคือสิ่งที่เรามองเห็นและค้นพบก็คือเป็นเรื่องของการเติบโตหลายๆคนจะสงสัยว่าทำไมเราถึงเลือกและชื่นชอบสีน้ำเนี่ยมันเชื่อมโยงมันสัมพันธ์กับเนื้อหายังไงคือแบ็คกราวด์ของเราเราเรียนเป็นครูศิลปะมามันทำให้เราได้ทดลองมีเดียมหลายๆอย่างมาเยอะพอสมควรและหลายๆมีเดียมเราก็ชอบนะแต่สิ่งที่มันแตกต่างกับสีน้ำก็คือเราไม่ได้รู้สึกถึงตัวตนของเราที่มีเดียมนั้นๆเราไม่ได้รู้สึกความเป็นนาวินอยู่ในสีน้ำมันเราไม่ได้รู้สึกความเป็นนาวินอยู่ในงานปั้น
ณเวลานี้นะในช่วงเวลาก่อนหน้ามันอาจจะมีตัวของเราอยู่ในนั้นแต่ตัวของเราเปลี่ยนไปแล้วณปัจจุบันเรามองว่าสีน้ำเป็นส่วนหนึ่งในตัวตนของเราแล้วมันสามารถนำเสนอมันสามารถสื่อสารความเป็นตัวตนของเราออกไปค่อนข้างชัดเจนส่วนอุปกรณ์เราขอขยายความเรื่องกระดาษนิดนึงสำหรับเราในงานชุดนี้กระดาษมีความพิเศษสำหรับเรามากๆคือด้วยพื้นฐานของตัวเราเองเราชอบอุปกรณ์อะไรก็ตามที่มันถูกสร้างสรรค์มาจากธรรมชาติเราตีความว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในผลผลิตของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นกระดาษประเภทไหนก็ตามแค่เราได้สัมผัสเราก็รู้สึกผ่อนคลายรู้สึกอยากจะค้นหามันไปเรื่อยๆอันนี้คือเป็นพื้นฐานของเราพื้นฐานความคิดพื้นฐานความรู้สึกที่เรามีกับกระดาษอยู่แล้วส่วนนิทรรศการครั้งนี้งานเกือบทั้งหมดเราใช้กระดาษเยื่อไผ่ที่มาจากลำปางเราไปเจอกระดาษนี้โดยบังเอิญเราไปเที่ยวลำปางแล้วก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งเขาพาไปเจออาจารย์ชื่ออาจารย์สุพันธ์พรหมเสนแกเป็นคนทำกระดาษณตอนนั้นเรามองว่าแกเป็นคนทำกระดาษด้วยความเมตตาแกก็เล่าเรื่องที่มาที่ไปว่าแกมาทำกระดาษเยื่อไผ่ได้ยังไงเราเห็นกระบวนการทั้งหมดแกแนะนำแบบแม้กระทั่งสวนที่แกปลูกไผ่ขึ้นมาเองไปจนถึงกระบวนการนำไผ่มาทำเป็นเยื่อการร่อนและการตากจนกลายมาเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งว่ามันมีกระบวนการยังไงบ้างแล้ววันนั้นแกเมตตาให้เราได้ทดลองกระดาษด้วยณเวลานั้นเรามองว่ามันเป็นประสบการณ์อีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจและตื่นเต้นมากๆยังไงก็ตามหลังจากครั้งนั้นเราก็พักกับกระดาษนี้ไปช่วงระยะหนึ่งเพราะว่าเนื้อหาหรืองานที่เราทำกระดาษอีกตัวมันนำเสนอได้ตรงไปตรงมากว่าจนจุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ว่าเราจัดเวิร์กช็อปซึ่งมันเป็นเวิร์กช็อปที่เราทำให้คนหลายๆคนได้มารู้จักกับสีน้ำแล้วเราก็เลือกกระดาษเยื่อไผ่เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ให้ทดลองมีน้องคนหนึ่งที่เขาเอากระดาษเยื่อไผ่อันนี้มาใช้กับชุดสีที่เขาเลือกเองพอเราเองไปเห็นเราเห็นเอฟเฟกต์บางอย่างที่กระดาษอาเช่ที่เราทำงานอยู่โดยปกติมันให้ไม่ได้เลยแล้วเอฟเฟกต์ที่ว่ามันก็คือการแยกชั้นของสีแล้วสีบางตัวมันไหลซึมไปตามเยื่อของกระดาษซึ่งมันเป็นความพิเศษมากๆจุดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราหันกลับมามองและเลือกใช้กระดาษเยื่อไผ่ในงานแอบสแตรกของเราเองเพราะกระดาษแต่ละแผ่นมันมีเอกลักษณ์ของมันเองผ่านกระบวนการผ่านความเป็นตัวตนของอาจารย์สุพันธ์ออกมาเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราได้ลองเขียนหรือทำงานกับกระดาษเยื่อไผ่เราจะเจออะไรที่มันพิเศษเสมอเลยพอเราเลือกที่จะทำงาน abstract แล้วมีความไม่แน่นอนเป็นแก่นเราก็เลยเลือกที่จะใช้กระดาษเยื่อไผ่นี้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆความพิเศษที่เราค้นพบมากขึ้นตอนเริ่มต้นสร้างสรรค์งานคือกระดาษขาวๆนี่แหละเราก็ไม่ได้เห็นรายละเอียดทุกอย่างหรือบุคลิกของมันหรือลักษณะพิเศษของมันทั้งหมดจนเราได้ลงสีเมื่อเราลงสีคุณสมบัติของสีบางตัวมันเผยให้เห็นร่องรอยของการผลิตกระดาษบางตัวมันเป็นร่องรอยการกดทับของผ้าหรือพื้นผิวบางอย่างที่เกิดจากกระบวนการนั้นๆแต่ละแผ่นไม่เหมือนกันเลยมันทำให้เราอยากจะค้นหามันมากขึ้นไปอีกว่าแต่ละแผ่นมันมีลักษณะพิเศษยังไงบ้างมันมีพฤติกรรมมันมีการแสดงออกยังไงเมื่อเจอน้ำและสีที่เราทำงานพอเราทำงานไปเรื่อยๆเราก็เลยมองว่าอาจารย์สุพันธ์ไม่ใช่แค่เป็นคนทำกระดาษตอนที่เรามองครั้งแรกแล้วเรามองว่าแกเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ผลงานศิลปะของแกอยู่ในรูปแบบของกระดาษอีกเรื่องราวหนึ่งที่มีความหมายมากๆสำหรับเราตอนที่เราเริ่มจะเก็บข้อมูลเพื่อส่งต่อให้สารถาเราก็มีโอกาสเอาภาพผลงานของเราส่งไปให้อาจารย์สุพันธ์ดูเป็นการขอบคุณแกแล้วก็ให้เกียรติแกด้วยแกตอบมาว่าแกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเราเองเห็นคุณค่าของกระดาษของเยื่อแต่ละเยื่อที่แกทำออกมามันทำให้เรามองว่าในทุกๆรายละเอียดในกระดาษแต่ละแผ่นอาจารย์สุพันธ์ได้ใส่ใจไปที่กระดาษนั้นๆทั้งหมดมันทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นเกียรติมากขึ้นไปอีกที่ตัวมีเดียมหรือความเป็นเราที่มันส่งผ่านไปกับสีน้ำมันทำงานและร้อยเรียงไปกันกับความเป็นตัวตนของอาจารย์สุพันธ์ผ่านกระดาษไปด้วยสำหรับเราในงานชุดนี้มันเป็นความพิเศษมากๆที่มันเกิดขึ้นกับการทำงานกับกระดาษเยื่อไผ่
ส่วนสำหรับเราศิลปะมันช่วยผ่อนคลายจิตใจได้ยังไงบ้างเรามองว่าคุณค่าของศิลปะมันเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์นะเรามองว่ามันเป็นสิ่งสะท้อนความคิดความรู้สึกตัวตนของผู้สร้างแล้วเรามองว่าการผ่อนคลายคือการที่เราได้รู้จักกับตัวเองการที่เราดื่มด่ำไปกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเราได้อยู่กับปัจจุบันซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่หาวิธีการผ่อนคลายด้วยปัจจัยภายนอกแต่พอเราผ่อนคลายกับมันแล้วอะเราคิดว่ามันมาแล้วมันก็ไปในระยะเวลาอันสั้นมันทำให้เราคิดว่าหรือจริงๆวิธีการผ่อนคลายนั้นน่ะเราต้องกลับไปอยู่ที่จิตใจของเราแล้วในเวลาเดียวกันพอเราได้ทำงานกับสีน้ำอย่างที่บอกไปว่ามันทำให้เราจดจ่อกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าเนาะมันทำให้เราได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้นผลที่ได้ก็คือในแต่ละวันเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเรารู้ว่าเราอยากจะทำอะไรวันนี้เรารู้สึกแบบนี้เราอยากจะแค่นั่งเฉยๆหรือวันนี้เรารู้สึกว่ามีพลังอยู่ข้างในจังเลยเราอยากจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ในความหมายก็คือความผ่อนคลายในบริบทของเราก็คือการที่เราได้รู้จักตัวเองทำให้เราสามารถเลือกในสิ่งที่ใจเราอยากทำจริงๆไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมอะไรหลายอย่างหรือแม้กระทั่งอยู่เฉยๆเรารู้ว่าแต่ละสิ่งที่เราทำมันมีความหมายยังไงกับจิตใจข้างในมันก็เลยทำให้เราไม่ได้มีความเครียดมากเกินไปในตัวเราเองมันก็เป็นความผ่อนคลายผ่านอิสระที่เรามีกับตัวเองส่วนข้อมูลหรือว่าเรื่องเล่าพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างคร่าวๆในการนำเสนอที่มาที่ไปของงาน Silent Dialogue ในบริบทของการเริ่มต้นการร้อยเรียงบริบทต่างๆหรือ element หลายๆอย่างในนิทรรศการนี้รวมไปถึงกระบวนการสร้างงานของเราเอง